してこのねぶた一台一台に我々のようにお囃子をする囃子方と呼ばれる人が、まあそれって50人から多いところで100人以上いる。そして羽と呼ばれるお祭りに参加して一緒に楽しむ人ですね。これがจ๋าอ่านว่าอะไรเหรอ พิพิธภัณฑ์นี้เอาไม่เชยเนาะต้องจากกระดาษหมดเลยอ่ะจ๋าจ๋าดูสิวเดี๋ยวเช้าเป็นทะเลใช่ไหมชอบนี้ดราก้อนใช่ก็ดีสีแดงดูมีพลังอ่ะ
ไม่เย็นป่ะกลิ่นจ้าของนี้ด้วยหอมมาก こちらが宮城県産のはい本マグロでございはいます。こちらが青森サーモンでございます。カンパチと甘エビでございます。はいこちら ใส่จานได้ใช่ไหม เดี๋ยวชอบ ได้มา แบบว่าลายสวยมากมีแต่ของที่มันเข้ากับสัตว์ที่ทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็จะรับเป็นอะไรเนี่ย อยากดูลาย